ย้อนกลับไปเพียง 4-5 ปีก่อน การบินไทยถูกเปรียบเสมือนผู้ป่วยที่นอนอยู่ในห้อง ICU หลายคนเชื่อว่าลมหายใจสุดท้ายของสายการบินกำลังจะหมดลง เมื่อหนี้สินมหาศาลปะทะกับวิกฤตโรคระบาดที่หยุดโลกทั้งใบไว้ แต่วันนี้ผู้ป่วยคนเดิมไม่เพียงแค่ฟื้นตัว แต่เขากำลังเตรียมตัวลงแข่งในสนามระดับโลกอีกครั้ง อะไรคือเบื้องหลังของการดิ้นรนที่โลกต้องทึ่งช่วงโควิดเนี่ยนะผมเข้า ICU ไปแล้วกำลังจะตายด้วยซ้ำออกรอดพ้นมาได้ผมออกกำลังกายแล้ววันนี้ออกมาวิ่งแล้วเหตุการณ์เนี้ยเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่จะทดสอบเป็นบททดสอบว่าที่เข้าโรงพยาบาลเขาที่แล้วอะของจริงเปล่าความมั่นใจนี้มาจากไหนในเมื่ออุตสาหกรรมการบินคือธุรกิจที่ปราบเซียนที่สุดธุรกิจหนึ่งของโลกอุตสาหกรรมการบินเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่ยากมากนะเพราะว่าเขาเรียก moving part หรือปัจจัยเนี่ยเยอะมากอะไรที่คิดว่าไม่เกี่ยวกับเราก็จะเกี่ยวเพราะมันเป็น international มันบินข้ามประเทศนะครับมีปัญหาต้นทางก็โดนมีปัญหาปลายทางก็โดนวิสัยทัศน์ในอีก 5 ปีข้างหน้าไม่ใช่แค่การมีเครื่องบินเพิ่มขึ้นแต่คือการรื้อโครงสร้างการบินใหม่ทั้งหมดจากเดิมที่บินแบบต่างคนต่างไปสู่การเป็นโครงข่ายที่ไร้รอยต่อวิสัยทัศน์ใน 5 ปีข้างหน้าเนี่ยเราออกแบบฝูงบินเนี่ยตามธุรกิจของบริษัทก่อนหน้านี้เราเคยเป็นผู้โดยสารรับผู้โดยสารที่เป็น point to point นะครับจากจุดมาสู่จุดแล้วก็จากจุดไปสู่จุดอีกไปกลับแบบนี้ธรรมดานะครับเราเห็นว่าจุดตรงเนี้ยมันมีโอกาสที่ทำได้ดีกว่านี้ก็คือการบินไทยอยู่ในประเทศไทยคือจุดเชื่อมต่อที่ดีซึ่งเรื่องนี้เราพูดกันมานานเป็น10 ปีแล้วนะครับและคำตอบของโจทย์นี้คือการมีฝูงบินที่สมดุลระหว่างบินไกลและบินใกล้เครื่องบินที่เรามีก็ต้องเป็นลักษณะ2แบบนะครับก็คือรับผู้โดยสารที่เป็น long haul บินยาวเข้ามาต่อระยะสั้นหรือระยะกลางที่กรุงเทพแล้วก็กระจายผู้โดยสารไปสู่เมืองต่างๆในภูมิภาคนะครับอันนี้ก็คือ business model เครื่องบินที่มีก็ต้องเป็นลำตัวกว้างกับลำตัวแคบนะครับหัวใจสำคัญของการปฏิรูปองค์กรคือการทำให้การบินไทยเบาและคล่องตัวที่สุดทำให้ต้องตัดสินใจรื้อโครงสร้างฝูงบินใหม่จากความหลากหลายที่ซับซ้อนในอดีตสู่ยุทธศาสตร์4ฝูงบินหลักในอนาคตอันใกล้เพื่อเป้าหมายเดียวคือประสิทธิภาพสูงสุดในการดำเนินงานในระยะสัก 3-4 ปีข้างหน้าในการบินไทยจะมีเครื่องบินลำตัวกว้าง3แบบก็คือ Boeing 777 300 ER ซึ่งเป็นเครื่องเดิมของเราแต่กำลังจะไปทำไฮเทอร์ฟิตข้างในใหม่แบบที่2คือ Boeing 787 นะครับของเดิมก็มีอยู่เดี๋ยวจะเพิ่มเข้ามาที่เราไปจัดหาเพิ่มเติมไว้45บวกกับออปชั่นเพิ่มเติมครับกลุ่มที่3คือ Airbus 350-900 นะครับที่เรามีอยู่วันนี้23ลำนะครับทั้ง3ฝูงเนี่ยคือลำตัวกว้างมาบวกกับตัว Airbus 321 neo ซึ่งเป็นแบบใหม่ของ Airbus ลำตัวแคบนะครับการปฏิรูปฝูงบินสู่4รูปแบบหลักคือการวางรากฐานเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดจากความซับซ้อนในอดีตสู่โครงสร้างที่คล่องตัวเพื่อการแข่งขันบนเวทีโลกอย่างยั่งยืน Boeing 777 300 ER พี่ใหญ่ที่เป็นกระดูกสันหลังในเส้นทางบินไกลกับแผนยกเครื่องภายในใหม่ทั้งหมด14ลำทั้งที่นั่งและระบบสารบันเทิงเพื่อมอบประสบการณ์พรีเมียมที่สม่ำเสมอในทุกเที่ยวบินข้ามทวีปถัดมาคือ Boeing 787 Dreamliner เข้าประจำการในฝูงบินทั้งหมด45ลำฝูงบินเทคโนโลยีใหม่ที่เน้นความยืดหยุ่นออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ตลาดที่หลากหลาย
ช่วยให้การบินไทยเปิดเส้นทางใหม่และปรับตารางบินตามความต้องการของโลกได้อย่างรวดเร็ว Airbus A350-900 ผู้เชี่ยวชาญการเดินทางระยะไกลที่เน้นความคุ้มค่าด้วยสมรรถนะสูงและค่าบำรุงรักษาที่มีประสิทธิภาพจึงเป็นกำลังหลักที่สร้างเสถียรภาพให้โครงข่ายการบินทั่วโลกของการบินไทยและจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ Airbus A321neo เข้าประจำการในฝูงบินทั้งหมด 32 ลำที่เป็นฟีเดอร์ทรงพลังเครื่องลำตัวแคบที่คล่องตัวสูงรุ่นนี้จะทำหน้าที่รับผู้โดยสารจากภูมิภาคสู่ศูนย์กลางที่กรุงเทพขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ Aviation Hub ให้สมบูรณ์แบบการบริหารเพียง 4 รูปแบบช่วยลดภาระการสำรองอะไหล่และเพิ่มความเชี่ยวชาญให้บุคลากรทั้งหมดเพื่อเป้าหมายเดียวคือการนำการบินไทยกลับสู่สายการบินชั้นนำที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในระดับสากลทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น 4 แบบของเครื่องบินที่เราจะมีในอนาคตนะครับก็จะทำให้ต้นทุนการบริหารจัดการประสบการณ์ลูกค้าดีขึ้นแต่การจะเป็นผู้นำคุณต้องมีสินค้าที่ดีกว่าคนอื่นการบินไทยกำลังจะพิสูจน์เรื่องนี้ผ่านการรีโนเวทครั้งใหญ่ที่เริ่มในช่วงกลางปีหน้าเริ่มตั้งแต่กลางปีหน้เรามีแผนแล้วว่าเราจะปรับปรุงภายในของเครื่อง Boeing 777-300 ยาจำนวน 14 ลำนะครับเราก็จะปรับปรุงข้างในใหม่ทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะเก้าอี้แต่ข้างในลุคแอนด์ฟีลนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดนะครับไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ชั้นธุรกิจซึ่งจะไม่ได้เป็นแค่ที่นั่งแต่เป็นพื้นที่ส่วนตัวที่ยืดหยุ่นได้เพราะว่าในชั้น Business Class เนี่ยแถวหน้าสุดเนี่ยมันก็จะเป็นเก้าอี้เหมือนกับ Business Class แถวอื่นๆแต่จะมีพื้นที่เล็กรูมที่ยาวขึ้นจอข้างหลัง24 นิ้วข้างหน้าก็จะเป็น32 นิ้วนะครับทุกที่นั่งจะมีประตู Privacy Door หมดทุกที่นั่งท่านสามารถจะปรับโต๊ะมาเป็นโต๊ะใหญ่นะครับเป็นโต๊ะใหญ่2 คนแล้วก็สมมุติเดินทาง4 คนนะครับก็สามารถจะเชิญแขกท่านหรือครอบครัวท่านมาทานอาหาร4 คนก็ได้นะครับในบล็อกนั้นนะครับเพราะมันมีประตู2 ข้างกันไว้ก็จะเป็นห้องส่วนตัวเลยเสมือนห้องส่วนตัวนะครับ IFV นะครับ In-Flight Entertainment ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่มีอยู่ในตลาดณวันนี้นะครับน้อยสายการบินมากที่มีการลงทุนณวันนี้นะครับ Wi-Fi Connectivity ก็จะมีติดตั้งทุกลำนะครับในตอง 7-300 ยาและรวมถึง 787 ที่กำลังจะมาใหม่ 350 ในอนาคตก็จะมี Wi-Fi แต่ฟีดแรกที่จะเริ่มเนี่ยก็คือตัวตอง 7-300 ยาถัดไปนะครับก็คือเครื่องบินฝูง 787 ที่เราสั่งไปใหม่จากโรงงานนะครับฝูงนั้นก็จะมาพร้อมกับเก้าอี้และสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหมือนกับฝูง 777-300 ยาเหมือนกันเลยนะครับ 350 ในอนาคตที่จะทำต่อไปก็จะเหมือนกันอีกเพราะฉะนั้นแปลว่าเครื่องบินในฝูงการบินไทยทั้งหมดลำตัวกว้างเนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์ที่เหมือนกันซีตติ้งเหมือนกันการจัดผังที่นั่งก็ใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาผู้โดยสารขึ้นมาก็จะเจอประสบการณ์เดียวกันไม่ต้องงงว่าเวลาขึ้นไปที่เสียบชาร์จอยู่ตรงไหนปรับปุ่มนอนตรงไหนไม่มีครับจะเหมือนกันหมดทุกลำนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ผู้โดยสารได้ก็คือข้างในจะเป็นบูทแอนด์โทนใหม่นะครับจะดูทันสมัยมากขึ้นจะดูลักชัวรี่มากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีบาร์เล็กๆนะครับให้ผู้โดยสารสามารถจะเซลฟ์เซอร์วิสตัวเองได้นะครับอันนี้เป็นภาพกว้างๆของผลิตภัณฑ์ที่ทางผู้โดยสารจะได้สัมผัสนะครับในกลางปีหน้าลำแรกครับท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดในน่านฟ้าเอเชียการบินไทยได้ส่งนักล่ารุ่นใหม่ลงสู่สนาม A321neo ไม่ใช่แค่เครื่องบินลำใหม่แต่มันคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่มาลบจุดอ่อนของเครื่องบินลำตัวแคบในอดีตด้วยนวัตกรรมที่เปลี่ยนนิยามของการบินระยะสั้นให้ทรงพลังกว่าที่เคยหัวใจสำคัญเริ่มจากระบบ Airspace XL Bins ที่ปฏิวัติการจัดวางกระเป๋าแบบเดิมๆด้วยการจัดวางแบบ Vertical Loading หรือการจับตั้งเหมือนหนังสือบนชั้นวางซึ่งช่วยเพิ่มความจุได้ถึง 40% หรือเฉลี่ย 4 ใบต่อ 1 ช่องเก็บกับเครื่อง 321neo นะครับที่เรานำเข้ามาในฝูงการบินไทยล่าสุดเนี่ยวันนี้เข้ามาแล้ว4 ลำนะครับเริ่มจากตัวเก้าอี้
Economy Class ก่อนแล้วกันนะครับจะเห็นได้ว่า Economy Class รุ่นนี้จะเป็นเก้าอี้ที่มีความบางแล้วก็มีเคอร์ฟนะครับมีรูปทรงที่เว้าเข้าไปตรงช่วงขาก็แปลว่าผู้โดยสารเวลานั่งเนี่ยก็จะมีเล็กรูมระหว่างเข่าถึงผู้โดยสารท่านหน้าเนี่ยกว้างขึ้นนะครับอันนี้คือเก้าอี้รุ่นใหม่ของ Recaro นะครับจอก็เป็นระบบ Entertainment บนเครื่องบินนะครับมีขนาด13 นิ้วมาตั้งอยู่ตรงหน้าท่านนะครับที่นั่งมีความสะดวกสบายนะครับกว้างนะครับแล้วก็ยาวกว่าด้วยเครื่องบิน 321 neo มีการออกแบบใหม่สามารถจะเก็บกระเป๋าแนวตั้งได้เขาเรียกว่าเก็บแบบ Air Space 4 ใบนะครับซึ่งเมื่อก่อนอาจจะใส่ได้แค่2 ใบ 3 ใบเต็มที่นะครับก็จะทำให้ผู้โดยสารสามารถจะเก็บกระเป๋าได้สะดวกสบายมากขึ้นอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ปกตินะครับแต่ผู้โดยสารอาจจะไม่ทราบนะครับผู้โดยสารนั่งแถวริมสุดเนี่ยท่านสามารถจะเอาพนักวางแขนขึ้นได้นะเพื่อความสะดวกสบายมากขึ้นกว้างมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะคนนั่งริมทางเดินนะในตัว Economy Class นะครับเราจะมีที่ชาร์จมือถือให้นะครับเป็น Type C นะอยู่ข้างหน้าจอนะท่านสามารถจะเสียบได้รวมถึงตัวหน้าจอเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับเราสายการบินก็ต้องแจกหูฟังแล้วเสียบสายแต่วันนี้ท่านมีทางเลือกเราก็ยังแจกหูฟังที่เสียบสายให้มีช่องเสียบให้ข้างหน้านะครับแต่วันนี้ท่านสามารถจะใช้หูฟังของท่านเอง Connect เป็นบลูทูธกับจอของท่านได้ก็จะทำให้ท่านสามารถจะฟังนะครับดูหนังฟังเพลงได้ด้วยหูฟังของท่านเองนะคุณภาพก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นถัดมาตรงนี้ก็คือ Business Class นะครับ Business Class ของการบินไทยจะเรียงแบบ2-1-2-1-2นะครับจะเห็นมีความแตกต่างใน Business Class ก็คือจะมี2รูปแบบที่นั่งคู่กับแบบที่นั่งเดี่ยวนะครับที่นั่งคู่เนี่ยถ้าเดินทางมาด้วยกันก็จะมีความสะดวกสบายสามารถจะมีปฏิสัมพันธ์กันได้นะครับที่นั่งเดี่ยวเหมาะกับผู้โดยสารที่เดินทางเดี่ยวนะครับซึ่งมีความเป็นส่วนตัวสูงมากภาษาเทคนิคเขาเรียกว่าโทนซีทนะครับโทนซีทคือมันเป็นบัลลังก์นะมีที่วางของให้ทั้ง2ฝั่งนะครับรวมถึงมีที่เก็บของให้ตรงนี้เป็นส่วนตัวนะครับซึ่งกว้างมากนะครับกว้างมากมีกระจกให้นะครับที่ชาร์จอุปกรณ์สื่อสารนะครับมีให้หมดนะไม่ว่าจะเป็น AC power หรือเป็น USB มีให้พร้อมจอก็เช่นเดียวกันก็เหมือนกับใน Economy Class นะครับสามารถจะต่อบลูทูธได้นะครับแต่จอจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ไหลลื่นนะครับทัชสกรีนไหลลื่นมากนะครับแตะแล้ววิ่งทันทีนะฮะทุกเก้าอี้ใน Business Class สามารถจะปรับเอนนอนได้180องศานะครับเดี๋ยวผมปรับให้ดู180องศานอน full เขาเรียกว่า full lie flat นะนอนได้ในกรณีที่ไฟล์กลางคืนหรือท่านจะอยากพักผ่อนนะครับตรงนี้นะครับเห็นว่ามันเป็นเก้าอี้ที่มีพนักพิงแขนอยู่ข้างๆท่านก็สามารถจะปรับลงไปนะครับเพื่อจะเพิ่มพื้นที่การนอนนะก็จะทำให้ท่านข้อศอกไม่ชนพนักวางแขนนะลุกขึ้นมาท่านอยากจะนั่งดูหนังฟังเพลงสบายๆท่านก็เอาเลื่อนพนักวางแขนกลับขึ้นมานะครับปรับได้ทุกหลายตำแหน่งนะครับไฟมีหมดนะครับที่เก็บของถ้านั่งคู่ที่เก็บของอาจจะน้อยกว่าที่นั่งเดี่ยวนะครับไลติ้งต่างๆเนี่ยเป็นไลติ้งรูปแบบล่าสุดของ Airbus คือเขาเรียกว่ารุ่น Air Space นะครับตรงข้างหน้าโฟเย่ที่เดินเข้ามาจากตัวเครื่องบินก็เช่นเดียวกันเป็นการดีไซน์ให้มีความเป็น Luxury ดูโปร่งดูสบายมากกว่า Airbus รุ่นเก่าครับ ความจุช่องเก็บสัมภาระที่เพิ่มขึ้นนี้ไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อความสะดวกสบายแต่ช่วยให้กระบวนการบอร์ดดิ้งราบรื่นและรวดเร็วยิ่งขึ้นลดความวุ่นวายที่ทางเดินและมอบประสบการณ์การเดินทางที่ดีขึ้นตั้งแต่ก้าวแรกที่ขึ้นเครื่องเมื่อมองไปที่ประสิทธิภาพการใช้พลังงาน A321 neo ประหยัดน้ำมันกว่ารุ่นเดิมถึง 20% ช่วยลดแรงต้านอากาศและประหยัดต้นทุนในขณะที่ขยายระยะบินได้ไกลถึง 6 ชั่วโมงช่วยเพิ่มศักยภาพและโอกาสในการเป็นจุดเชื่อมต่อแห่งภูมิภาคเอเชีย
ซึ่งเป็นตลาดที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก แต่ระยะยาวเรานะครับ 2033 เราจะมีเครื่องบินทั้งหมดในประมาณ 150 ลำ ทั้งลำตัวแคบและลำตัวกว้าง สัดส่วนของลำตัวแคบและลำตัวกว้างในประมาณสัก 30% จะเป็นลำตัวแคบ 70% จะเป็นลำตัวกว้างนะครับอันนี้เราเพิ่มสัดส่วนของลำตัวแคบขึ้นมา เพราะว่าอุตสาหกรรมการบินภูมิภาคที่มีการเจริญเติบโตสูงสุดก็คือในเอเชียแปซิฟิกนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงนำลำตัวแคบเข้ามาเพิ่มในอัตราส่วนที่มากกว่าลำตัวกว้างนะครับ ยุทธศาสตร์ใหม่ภายใต้การนำของคุณชายเอี่ยมสิริ คือการเปลี่ยนกรุงเทพจากเดิมที่เป็นเพียงจุดหมายปลายทาง ให้กลายเป็น connecting hub หรือจุดเชื่อมต่อไร้รอยต่อที่ทรงพลังที่สุดในเอเชียแปซิฟิก การเป็นหับได้คุณต้องมีอย่างน้อย2 สิ่ง คือสนามบินที่ดี และสายการบินที่ดีและใหญ่พอ มีตัวอย่างให้เราเห็นหลาย ๆ ที่แล้วนะครับผมว่าเราแทบจะไม่ต้องคิดใหม่เลยอาจจะคิดใหม่บางอย่าง เช่นสิงคโปร์เป็นหับไหมเป็น ทำไมต้องสิงคโปร์ เมื่อหัวใจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่ที่นี่ กรุงเทพมหานครในสมรภูมิน่านฟ้า การชนะไม่ได้วัดกันที่จำนวนเครื่องบินเพียงอย่างเดียว แต่วัดกันที่ทำเล กรุงเทพคือจุดยุทธศาสตร์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในการเชื่อมต่อยุโรปเข้ากับตลาดที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก ทั้งอาเซียน 10 ประเทศ มหาอำนาจใหม่อย่างอินเดีย และยักษ์ใหญ่เอเชียตะวันออกอย่างจีน ญี่ปุ่น และเกาหลี ถามว่าไทยเป็นหับได้ไหม ได้ง่ายกว่าที่ผมพูดเมื่อกี้ เพราะเรามีฐานตลาดอยู่แล้ว คือผู้โดยสารที่เข้าออกประเทศไทยไปกับธรรมดา แต่หับคือการเดินทางเชื่อมต่อระหว่างประเทศ1มาต่อที่ประเทศไทยและไปประเทศที่2นะครับอันนี้คือโอกาสของประเทศไทยแล้วจะทำยังไง ยุทธศาสตร์สำคัญคือการเปลี่ยนมุมมองจากการเป็นเพียงจุดหมายปลายทาง ให้กลายเป็นโฮมเบสหรือบ้านหลังหลักที่นักเดินทางสามารถปักหลักทำงาน พักผ่อนและใช้ชีวิตในไทย ก่อนจะกระจายตัวออกไปปฏิบัติภารกิจในเมืองสำคัญต่างๆของเอเชีย และสามารถเดินทางกลับมายังกรุงเทพได้อย่างสะดวกรวดเร็วภายในวันเดียว การบินไทยวันนี้เราพร้อมเดินหน้า เราวางโครงสร้างเครื่องบิน เราวางโครงสร้างเน็ตเวิร์กให้ตอบโจทย์นั้นอยู่แล้วนะครับทุกวันนี้เราก็ทำนะครับแต่มันสามารถจะทำได้มีประสิทธิภาพมากกว่านั้นขึ้นไปอีกการเป็นหับปัจจัยแรกคือต้องมี connectivity ต้องมีทางเลือกให้ผู้โดยสารเพื่อจะมาต่อเครื่องนะครับอันที่2ระยะเวลาในการต่อเครื่องต้องสั้นที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เพื่ออะไรเพื่อจะให้ผู้โดยสารเนี่ยไม่มาใช้เวลาเสียเปล่าระหว่างรอเครื่อง ปัจจัยชี้ขาดที่จะทำให้กรุงเทพก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางการบินอย่างสมบูรณ์ คือการรักษามาตรฐานประสบการณ์การเดินทางให้เท่าเทียมกันตลอดเส้นทาง โดยเฉพาะสำหรับผู้โดยสารกลุ่มคุณภาพในชั้นธุรกิจ ความต่อเนื่องของบริการคือสิ่งสำคัญ เมื่อมีการเปลี่ยนเครื่องจากลำตัวกว้างเข้าสู่เส้นทางในภูมิภาค มาตรฐานความเป็นส่วนตัวและความสบายต้องถูกรักษาไว้ในระดับเดียวกัน การนำเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง A321neo มาใช้ในเส้นทางภูมิภาคช่วยให้ชั้นธุรกิจให้ความรู้สึกเหมือนเครื่องบินลำใหญ่โดยที่นั่งที่มีความเป็นส่วนตัวสูงและปรับนอนราบได้เหมือนบินมาจากยุโรปความเท่าเทียมนี้คือแม่เหล็กสำคัญในการดึงดูดนักธุรกิจระดับไฮเอนด์และผู้โดยสารที่มีรายได้ต่อหัวสูงให้ตัดสินใจเลือกเดินทางผ่านประเทศไทยแทนที่ศูนย์กลางการบินอื่นทำยังไงให้เราสามารถจะประสานนะครับการทำงาน Operation เนี่ยให้มัน minimize ระยะเวลาให้การใช้บริการใช้สล็อตใช้หลุมจอดและใช้เครื่องบินอย่างมีประสิทธิภาพสายการบินไม่ชอบให้เครื่องบินอยู่ภาคพื้นนานสายการบินชอบให้เครื่องบินอยู่บนอากาศไม่อยู่พื้นไม่ได้เงินอยู่บนอากาศได้เงินนะอันนี้ก็คือต้องร่วมมือกันนะครับร่วมมือกันผมว่าเรามีโอกาสแล้วก็ไปความเป็นไปได้สูงถ้าหากเราร่วมมือกันทำกรุงเทพไปเป็นหับการก้าวขึ้นเป็นผู้นำไม่ได้อยู่แค่ที่เทคโนโลยีแต่มันคือการผสมผสานระหว่างนวัตกรรมที่ทันสมัยและเอกลักษณ์การบริการที่หาใครเลียนแบบไม่ได้
กรุงเทพมหานครไม่ได้เป็นเพียงแค่เมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลกแต่คือประตูสู่เอเชียที่พร้อมต้อนรับนักเดินทางระดับโลกด้วยความพรีเมียมที่สมบูรณ์แบบในทุกมิติเมื่อโครงสร้างพื้นฐานและบริการรวมเป็นหนึ่งเดียวการบินไทยจะไม่ใช่แค่ทางเลือกแต่จะเป็นจุดหมายหลักที่พานักเดินทางเข้าสู่หัวใจของเอเชียอย่างแท้จริงถ้ามันล่าช้ากว่าแผนแล้วตลาดยังโตตามที่โปรเจกต์ไว้นะครับเราก็สูญเสียโอกาสสูญเสียตลาดไปคนมักจะพูดว่า Market Share ไม่สำคัญผมว่านักธุรกิจทั่วๆไปคงเข้าใจดีว่า Market Share ยังไงก็มีส่วนสำคัญในการทำธุรกิจนะครับแน่นอนล่ะทั้ง Market Share และ Yield หรือรายได้ต่อหน่วยถ้าดีทั้งคู่เนี่ยโหมัน Perfect World นะครับแต่ทั้งสองตัวเนี่ยมันต้องมาด้วยกันถ้าคุณมี Yield ดีราคาขายดีแต่ไม่มีของขายผมถามว่ารายได้มันจะมาไงฮะมันก็มาไม่ได้นะเพราะฉะนั้นมันต้องดู2อย่างคู่กันนะครับเราก็เทียบเคียงกับเพื่อนบ้านหรือเพื่อนฝูงที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันเพื่อนฝูงเนี่ยเวลาเขาอยู่ในสนามบินบ้านเขาเนี่ยเขาจะมีสัดส่วนการตลาดประมาณสัก 40-50% วันนี้การบินไทยมีประมาณ 20% ซึ่งมันต่ำมากมันต่ำเกินไปนะครับเราต้อง build capacity ตัวเองเพื่อจะเพิ่มรายได้จาก market share ที่สูงขึ้นนะครับ yield อีกเรื่องหนึ่ง yield เราก็ต้องรักษา yield maintain ราคาขายให้ได้มีโอกาสที่เห็นอยู่ว่าการบินไทยยังเล็กเกินไปในช่วงที่ผ่านมานะครับช่วงที่ผ่านมาก่อนโควิดเราเคยมีเครื่องบิน103 ลำนะครับลงต่ำสุดไปถึง50 กว่าลำวันนี้ขึ้นมาที่80 ลำและปลายปีนี้เราจะมีประมาณ102 ลำก็ใกล้เคียงกับก่อนโควิดนะครับใกล้เคียงก่อนโควิดแต่จำนวนโปรดักชันไม่เท่ากันนะเพราะก่อนโควิดผมมีลำตัวกว้างมากกว่าลำตัวแคบถ้าในมุมมองของโปรดักชันถ้าภาษาสายการบินเขาเรียกว่า ASK เนี่ยยังไม่เท่ากับปี19นะนี่แปลว่าเราย่อตัวลงนะเพราะคุณไม่โตในขณะที่อื่นโตก็เล็กลงครับอันนี้คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องเมนเทนแล้วก็พยายามจะเพิ่ม Market Share ขึ้นเป้าหมายไม่ใช่แค่การบินแต่คือการสร้างนิเวศเศรษฐกิจที่ยั่งยืนผ่านคำว่า Hub ประเทศไทยได้อะไรจากการเป็นHubคุณมีการจ้างงานคุณมีการลงทุนนะครับเพราะเครื่องบินอยู่ดีๆมันลงเฉยๆแล้วไปไม่ได้คุณต้องมีคนที่รายล้อมเครื่องบินอยู่ให้บริการนะครับเป็นซัพพลายเชนอยู่หลังบ้านนะอาหารอย่างเงี้ยนะเกษตรกรก็ได้ประโยชน์นะครับแรงงานก็ได้ประโยชน์นะครับผู้ประกอบการก็ได้ประโยชน์นะครับสนามบินก็ได้ประโยชน์มีรายได้มากขึ้นสุดท้ายแล้วเครื่องบินที่ทันสมัยหรือเทคโนโลยีที่หรูหราก็ไม่อาจขับเคลื่อนองค์กรได้ถ้าขาดคนที่มีหัวใจเดียวกันส่วนหนึ่งที่ผมมั่นใจว่าการบินไทยผ่านได้นะครับก็คือพนักงานการบินไทยมีใจรักบริษัทนะครับผมว่ามีบริษัทไม่กี่บริษัทหรอกผมว่าพนักงานเสียสละครับจากแผนฟื้นฟูที่เดิมพันด้วยลมหายใจสู่ยุทธศาสตร์ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าการบินไทยไปตลอดกาลเป้าหมายสูงสุดไม่ใช่เพียงการกลับมาบินได้อีกครั้งแต่คือการผงาดขึ้นเป็น Aviation and Business Hub ที่แข็งแกร่งที่สุดของเอเชียด้วยกลยุทธ์การจัดกลุ่มฝูงบินใหม่ที่คล่องตัวลดความซับซ้อนเหลือเพียง 4 แบบหลักเพื่อมาตรฐานการบริการที่เป็นหนึ่งเดียวในทุกเที่ยวบินผสานกับการยกระดับชั้นธุรกิจให้เป็นพื้นที่ทำงานและพักผ่อนระดับพรีเมียมอย่างไร้รอยต่อเพื่อดึงดูดนักลงทุนจากทั่วโลกให้เลือกประเทศไทยเป็นฐานที่มั่นหลักในการบริหารงานระดับภูมิภาคจิ๊กซอว์สำคัญอย่าง A321neo จะเปลี่ยนนิยามการเดินทางระยะสั้นด้วยมาตรฐานความสะดวกสบายที่ไม่แพ้เครื่องบินลำตัวกว้างแม้จะเป็นเครื่องบินลำตัวแคบก็ตามการบินไทยวันนี้ไม่ใช่แค่สายการบินที่พาคุณไปถึงที่หมายแต่คือกลไกสำคัญที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชาติด้วยฝูงบินที่ทันสมัยการบริการที่เป็นเลิศและความมุ่งมั่นที่จะนำพาความภูมิใจของคนไทย
ไปประกาศศักดาบนน่านฟ้าสากลอย่างสง่างามอีกครั้ง Next Step CEO Inspire Leadership Transforming Futures